ครูกิจนี่เคยเจอเตมาก่อนไหมครับไม่เคยเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมีเทคนิคลีดนี่คืออะไรนะครับครูนี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไรหรือเพราะฉันเองที่เก็บความรู้สึกเก่งเกินไปสวัสดีครับกระหายเล่าเทปนี้นะครับผมจะพามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเพลงใหม่ของผมคือเพลงเก็บความรู้สึกเก่งนะครับก็จะพามาดูกระบวนการว่ากว่าจะมาเป็นเพลงนี้เนี่ยผมต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างนะครับซึ่งนี่อยู่ในสถานที่ที่คุ้นเคยนะครับก็คือสถานที่ที่ผมชอบนัดแล้วก็แคนเซิลไม่ค่อยมา ก็คือสตูดิโอครูกิจนั่นเองครับผมโอเคแล้ววันนี้นะครับเนื่องจากเป็นการพูดคุยเพลงเกี่ยวกับตัวเองนะครับก็เลยจ้างพิธีกรมาซะเลยเพราะรายการเราค่อนข้างมีเงินนะครับขอเชิญคุณ RWC ครับเย้งานจ้างสวัสดีครับครูกิจสวัสดีครับวันนี้ผมอยากมาเรียนร้องเพลงแก้ก่อนร้อยใจตะวันเนาะได้วันนี้เดี๋ยวจะมารับบทเป็นพิธีกรให้นะเราอยู่กันที่อันนี้คือเป็นห้องเรียนร้องเพลงจริงๆเลยใช่ไหมวันนี้ผมจะพาคุณมาคุยกันเรื่องเพลงใหม่ของคุณที่ตอนนี้นะเพิ่งจะปล่อยออกไปน่าจะประมาณ 500,000 วิวแล้วครับนี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไรหรือเพราะฉันเองที่เก็บความรู้สึกเก่งเกินไปแล้วตอนปล่อยไปนี่ขึ้นเทรนด์ด้วยเทรนด์ YouTube นะอยู่ในท็อป 10ติดอันดับ 8คุณเป็นคนปิดท้ายโปรเจกต์ Boy Don't Cry ครับผมก็เลยอยากรู้ว่าเราเป็นเพลงสุดท้ายแล้วเพลงเราเนี่ยแบบกว่าจะได้ปล่อยมันนานมากคือมันฟีลเหมือนเราแบบอยากปล่อยเลยแล้วมันอั้นไว้นานมากแล้วถึงเลิกถึงยามปุ๊บก็คือทุกอย่างมันคือเรียกว่าพรวดออกมาใช่ดีใจเลยแต่ว่าฟีดแบ็กดีนะผมชอบมากเพลงนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับคุณด้วยมาถึงที่นี่แล้วนะครับเราก็ไปเจอแบบเจ้าของสถานที่หน่อยไหมเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยมี potential ในการร้องเพลงแล้วเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเพลงนี้โอเคก็มาถึงบ้านเขาแล้วก็เชิญเจ้าบ้านหน่อยแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกับครูกิจแล้วก็พี่แทนครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับครูกิจ The Voice นะครับผมแล้วก็พี่แทนลิปตานะครับสวัสดีครับสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำให้คุณเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้อย่างสง่าผ่าเผยถามคุณครูแล้วก็พี่แทนก่อนดีกว่าอย่างพี่แทนน่าจะรู้จักกับเตอยู่แล้วแต่ว่าปกติครูกิจนี่เคยเจอเตมาก่อนไหมครับไม่เคยเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครก็ตอนพี่แทนบอกว่าจะส่งศิลปินมาเรียนแล้วก็ได้ไม่มีปัญหาปกติก็เวิร์กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ทางค่ายก็โทรมาบอกว่าได้ครับเตตะวันโอเคครับโอเคครับเลยใครแล้วพอเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับดีครับผมรู้สึกว่าไม่หลอกลุ้นนะก่อนเวลามีนักเรียนใหม่จะลุ้นนะแบบว่าจะเป็นยังไงจะร้องได้ไหมงานเราจะหนักมากไหมมาถามที่ตัวคุณบ้างดีกว่าเตพอมาเจอครูกิจครั้งแรกเป็นไงบ้างก็จำได้ว่ากลัวตอนแรกรู้สึกว่าดูหนึ่งคือพอฟังเสียงอะไรเงี้ยที่ผมเสียงอ่อนหวานขนาดนี้คุณกลัวจริงๆพูดจริงๆคือตอนแรกคือกลัวเลยมันเข้ามาถึงก็มาเรียนเราแต่พอได้คุยได้เลยก็รู้สึกคือตัวจริงน่ารักเลยก็เลยสนิทกับครูเร็วเพราะว่าครูคุยง่ายเลยเพราะอันนี้ที่ได้มาคือโจทย์งานแบบเหมือนแบบคอร์สเร่งรัดใช่ไหมครับเพราะว่าพี่แทนบอกตั้งแต่แรกเลยป่ะว่านี่คือคอร์สเร่งรัดไม่จริงๆตั้งแต่รู้ว่าต้องทำเพลงกับเตเนี่ยก็รู้สึกว่าเราจะต้องทำเพลงแบบซิงเกอร์ไม่ใช่แบบเอานักแสดงมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าการที่เตจะต้องมาร้องเพลงนี้เราอยากเขียนให้แบบฟูลสตรีมหน่อยให้มันแบบเป็นเพลงสำหรับนักร้องจริงอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็คือได้รับบรีฟนะใช่ส่งต่อทอดหนึ่งได้รับบรีฟแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดเตจะต้องมาร้องเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเตจะต้องผ่านเขาเรียกว่าผ่านการ trial ใช่ผ่านการฝึกปรือผ่านเหมือนถ้าเขาต้องเข้าแบบต้องเข้าระบบอะไรทุกอย่างให้รู้สึกว่าเขาพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมถึงเลือกเป็นครูกิจที่จะมาเทรนให้เตะครับจริงๆมันเริ่มจากว่าได้ทำเพลงให้กับนักร้องคนหนึ่งเหมือนเขาแบบทำอาชีพแบบหลังอื่นแต่ว่าก็คือร้องเพลงบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาร้องดีมากเลยก็แบบไม่ได้เพลงร้องดีจังเลยก็เลยถามเขาบอกว่าเรียนร้องเพลงกับครูกิจเราเป็นโปรดิวเซอร์เราฟังคนร้องเพลงเราจะรู้เลยว่าแบบใครทำกันบ้านมาแล้วใครไม่ทำแล้วก็ใครซ้อมมาเยอะใครซ้อมมาน้อยมันฟังแล้วมันฟังออกเพื่อนผมทำกันบ้านไหมครับเนี่ยครูมาไงครูเขาไม่ทำกันบ้านเขาครูมาแต่ไม่ได้ทำกันบ้านนะเอาครูมาเฉยเพื่อไม่ให้โดนด่าก็คือเรียนกันตรงนั้นแหละเรียนปุ๊บร้องปั๊บเลยแล้วก็เลยอยากลองภูมิเลยคือตัวเราเนี่ยแหละไปลองวิชากับครูดูก็เลยเนี่ยแหละโทรหาครูแล้วก็ลองมาเจอครูเลยพอเรียนกับครูไปเรื่อยก็ก็ดีขึ้นจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้เสียงได้เข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมาทำเพลงเตแล้วก็เลยบอกทาง GMMTV ว่าเชิญเลยครับเปิดคอร์สเลยครับ
พอพี่แทนรู้ว่าต้องทำเพลงให้เตกดดันไหมครับ เราอะส่วนมากจะทำเพลงให้กับนักร้องจริง ครับ แต่ว่าเวลาทำเพลงให้กับอย่างเตหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นนักแสดงมาก่อนเนี่ยมันก็มีความแบบต้องคิดเยอะใช่ไหมครับเพราะว่าแบบเหมือนไม่รู้ว่าเตจะร้องได้ร้องไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ดันเคยไปดูคลิปเตร้องเพลงมาบ้าง ก็รู้สึกว่าด้วยน้ำเสียงแบบเนี้ยน่าจะร้องได้ แล้วเขาเคยใช้แบบโควต้าคนสนิทไหมครับแบบว่าพี่แทนผมอยากได้แบบนี้พี่แทนผมว่าอันนี้ไม่ดีผมว่าอะไรอย่างเงี้ย เวลานักร้องมาร้องกับเราเนี่ยอย่างมากครั้ง 2 ครั้ง ไม่เกิน 2 ครั้งอันนี้4จะ5 ครั้งแล้วแบบพอแล้วไม่ว่างแล้วเตมาเกือบ 4-5 ครั้งอ่ะ4 ครั้งอ่ะเป็นอย่างต่ำอะ ขอแก้ตัวให้เตตะวันนิดนึงว่าที่เขาไปบ่อยขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเขามีอะไรพัฒนาการที่ดีขึ้น คือดีขึ้นเรื่อย ดีขึ้นเรื่อย ๆครับ ๆยิ่งเรียนยิ่งดี แล้วครูกิจครั้งแรกที่รู้ว่าพอจะต้องมาสอนเตตะวันสำหรับร้องเพลงนี้อะไรเงี้ยครับมีเคยได้ยินเสียงเตมาก่อนไหมครับ ปกติต้องทำกันบ้านก่อนมาเจอเสมออันนี้ก็คือไปดูเลยเขาร้องตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้างครับ โอเคจริงโอเคจริงเพราะว่าจริงๆพี่แทนก็บีฟแล้วว่าของเคสเตเนี่ยมันเหมือนกับแบบมาเติมพวกความอิโมชันอลอะไรให้เขาแบบความจริตนักร้องให้เขาอ่ะเขาจริงเขาเป็นคนที่มีพื้นฐานร้องเพลงโอเค ครับ คือต้องบอกว่าเพลงเนี้ยพี่แทนเนี่ยเขาเขียนท่อนเวิร์สเนี่ยมันมีท่อนหนึ่งมันเป็นเหมือนเป็นเมโลดี้ช้าๆธรรมดาท่อน2นั้นมันมีความกรูฟ ครับ มันมีจังหวะกรูฟ ซึ่งอันนั่นแหละยากมันดูมีความนักร้องมากเลย จำได้ว่าท่อนเนี้ยน่าจะเป็นท่อนที่เตใช้เวลาเยอะที่สุด ใช่อันนี้แหละเพราะมันแบบมันดูแบบนักร้องมันดูต้องแบบอย่างเงี้ยเรื่องของแต่ในคนเคยร้องอย่างเงี้ยเหมือนร้องดนตรีไทยมันก็เลยยากสำหรับผมอะ ก็จะมีตรงนั้นนะไม่ได้ตั้งใจมีความแบบ อินเนอร์ดูแบบต้องมีลีลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจเก็บความรู้สึก สิ่งที่ฉันเองมันก็อยากบอก ต้องมีการหลอกล่อมีการให้เอานิ้วขึ้นมาอะไรแบบนี้การหลอก ให้เอามือทำเป็นลีจุฬาอะไรของ ทำ คุณ เป็นจุฬา ก็จะมี มี โค้ ห ด ลายมีหลายโค้ด มาที่โปรดิวเซอร์ของเราพี่แทนเพลงของเตเกี่ยวกับความรู้สึกเก่งเนี่ยเป็นเพลงที่มาจากเขา100%เลยไหมครับหรือว่าเราได้แบบว่าอินสปายมา วันนั้นมาประชุมกับทางทีม NTV แล้วเตก็มาด้วยแล้วก็คุยเวลาคุยครั้งแรกๆเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันใช่มันก็จะใช่เลยเราต้องเชื่อว่าเขาสามารถร้องเรื่องนี้ได้เราจะเขียนเพลงให้เตรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันเก็บไว้ตั้งนานแล้วมันไม่พูดออกไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปต่อยอดต่อว่าโอเคไอการเก็บความรู้สึกเก่งเนี่ยมันต้องพูดเรื่องอะไรบ้าง มันจะไปพูดเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานเนี่ยเธอรู้เปล่าว่าเนี่ยฉันน่ะเป็นคนที่เธอไม่ควรไว้ใจที่สุดเลยนะเพราะฉันน่ะคิดอะไรกับเธ ท่อน อ นี้ อยู่ คนดูชอบเยอะ ใช่ แล้วคุณรู้สึกว่าเพลงนี้มีอันไหนที่แบบเฮ้ยมันใช่เรามากที่สุด ตรงที่เราเป็นคนปกติมีอะไรไม่ค่อยพูดเลยก็เก็บเราคิดว่าเดี๋ยวก็หายอะไรไม่บอกดีกว่าอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นก็เจอพี่แทนก็เป็นช่วงที่แบบจิตใจแบบว้าวุ่นไม่ค่อยดีพอดีก็เลยแชร์เรื่องนี้ว่าเพราะเนี่ยแหละเพราะเป็นสาเหตุมาจากการเก็บเยอะๆแล้วมันทำให้ใจแบบข้างในมันแคร็กเลย มันแคร็กเลยนะ แคร็ก คุณชอบท่อนไหนมากสุดเพลงนี้ คือชอบท่อนนั้นแต่ว่ามันร้องยากอ่ะไอ้ท่อนไม่ได้ตั้งใจใช่แต่ว่ามันร้องยากก็เลยถ้าถามว่าถ้าชอบด้วยแล้วร้องด้วยก็ชอบท่อนฮุกสุด คือเพลงพี่แทนอะเมโลดี้มันจะเพราะมาก ครับ แต่การแลกมาด้วยเมโลดี้ที่เพราะนั้นอะมันคือการที่นักร้องจะต้องกระโดดต่ำสูงลงต่ำ ใช่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เมโลดี้คือมันเพราะมากคือเพลงของมันแล้วมันดีมาก เพลงนี้ที่พี่แทนทำได้ข่าวว่าได้ลองมาเรียนเพลงนี้อีกรอบนึงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเพลงที่เราทำมันรู้สึกยากจังเลย วันนั้นเป็นช่วงที่ผมก็มาเรียนร้องเพลงกับครูกิตก็บอกว่าเนี่ยอยากให้แทนลองร้องเพลงอะไรก็ได้ดู ผมดันมี backing track เพลงนี้พอดีแล้วครูกิตก็เลยบอกว่าให้อัดวิดีโอตัวเองตอนร้องเพลงนี้ไว้แล้วพอร้องจบปุ๊บอะไอตอนร้องอะก็รู้สึกเฉยๆนะแต่พอเปิดฟังอะโคตรแย่เลย ก็เลยแบบพอเพลงนี้เรามาร้องจริงก็ยากว่ะเข้าใจว่าทำไมเตต้องกลับมาหลายรอบ ต่อไปมาพูดถึงเรื่องของการเรียนร้องเพลงครั้งแรกของคุณดีกว่า พอเขาเข้ามาปุ๊บที่นี่นะครับภูกิจเป็นยังไงบ้าง จริงๆต้องบอกว่าได้รับบรีฟมาแล้วว่าเรามีเวลาเท่านี้เพื่อที่จะเตรียมเตไปเข้าห้องอัดเพราะฉะนั้น process มันจะไม่เหมือนนักเรียนคนอื่นอันนี้ของเขาคือต้องแบบปึ้งทำงานเลยแบบดีไซน์เลยเรียนครั้งแรกก็จำได้ว่ามันจะเป็นหนักไปทางการที่แบบเหมือนดีไซน์ให้เตว่าจะร้องอันนี้ลองท่อนนี้เป็นอย่างนี้ลองท่อนนั้นเป็นอย่างนั้นลองทำไว้หลายๆแบบอะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าในห้องอัดพี่แทนจะใช้อะไรแล้วเราก็ดึงตรงนั้นออกมาคือเหมือนเตรียมเขาให้พร้อมในการเข้าห้องอัดนะครับเขาไปเข้าห้องอัดซึ่งพี่แทนก็ไม่ได้เลือกทีมผมเตรียม เฮ้ยอันนี้คือความในใจ อันนี้คือความในใจใช่ไหมฮะพอพี่แทนไม่เลือกคืออะไรคือเรามีในใจแล้วว่ามันน่าจะออกมา คือบางครั้ง ประมณ เนี่ยในห้องอัดเนี่ยด้วยความที่ทุกอย่างมันจะชัดหมดอะทุกค ใช่ ำทุกเม็ดทุกลมหายใจเนี่ยมันชัดไปหมด คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เตนะ การเข้าห้องอัดสำหรับนักร้องอ่ะ โอ้โห มันคือนึกออกปะมันมีความกดดันมันมีความแบบอะไรวะเนี่ยเสียงเราเสียงอะไรไม่อยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นบางอย่างที่เราเตรียมไว้บางทีมันดรอปลง เราก็ต้องแบบเหมือนแบบดิวให้มันขึ้นไปแบบขึ้นไปได้เท่าเดิมเหมือนตอนที่เรียนอะไรเงี้ยตอนอัดคุณมีแบบตกใจเสียงตัวเองปะ เยอะเลยเพราะว่าผมอะคือตั้งแต่พื้นฐานที่เรียนกับครูตั้งแต่แรกจะแบบรู้ว่าปัญหาคือผมเป็นคนพูดเบาๆหรือร้องเบาๆเพราะเป็นคนได้ยินเสียงตัวเองแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ยพอยิ่งไปอยู่ในห้องอัดที่ทุกอย่างมันโอ้โหนี่คือกูเหมือนได้ยินเหมือนมีคนเอาโทรโข่งเสียงกูมาใส่กู
มันยิ่งแบบเหมือนร้องแล้วมันก็ดูไม่มั่นใจไปหมดเลยเพราะมันได้ยินเสียงตัวเองดังมากก็เลยชอบแบบเอาออกข้างหนึ่งเพื่อแบบกูขอข้างเดียวเพราะไม่อยากได้ยินแบบมันลุมอย่างเงี้ยช่วงหลังๆที่รู้สึกพอมันรู้สึกเริ่มเข้าใจอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงก็จะเริ่มหมดอะไรเงี้ยมันก็ ใช่ก็จะมีเรื่องสเตรนท์ของเตด้วย เพราะตอนแรกมันจะมีความกลัวไงแต่พอหลังพอเริ่มร้องบ่อยๆมันจะเริ่มแบบไม่ค่อยความอายอะไรน้อยลงเริ่มอยากจะใส่แต่คราวนี้เสียงทำไมเริ่มไม่ได้ แต่ แล้ว จริงๆเขาเป็นคนที่คิดไปเองเขาไม่เคยเสียงหมดเราไม่เคยได้ยิน จริงเหรอผมรู้สึกว่าเสียงหมด เราไม่เคยรู้สึกว่าเตมาเรียนแล้วแบบด้วยความเหนื่อยล้าอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยมาเรียนก็คือเสียงยังแบบโอเคตลอดเวลาเลย แล้วท่อนไหนตอนที่คุณอัดแล้วคุณคิดว่าแบบเฮ้ยยังทำมันไม่ผ่านสักทีว่าท่อนนี้มันยากเหลือเกินอะไร ถ้าตอนแรกสุดเลยที่ไปอัดก็คือท่อนฮุกนี่แหละเพราะท่อนฮุกเหมือนแบบที่คิดกับครูมันมีหลายแบบมากว่าแบบจะเอาแรงแค่ไหนจะเอาเบาแค่ไหนเพราะมันมีแบบแรงมากด้วยแล้วก็มีแรงแล้วค่อยผ่อนเลยอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายแบบมันมีหลายออปชันด้วยแหละ ท่อนนั้นคือเนื้อว่าไงนะ ไม่ได้ตั้งใจเก็บความรู้สึกอะ ไม่ได้ตั้งใจช้าเริ่มมาไม่ได้ตั้งใจเก็บความ นั่นแหละอันนั้นมันจะมีความแบบมันจะดูดึงไปดึงมาพูดไม่ถูกเลยที่ครูสอนอะไรเงี้ย เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามันเป็นร้องแบบสักเกลอะครับคือมันมีเขาเรียกว่า3พยางค์ข้างในอีกมันมีเขาเรียกแบบเทคนิคอลเยอะมาก คือมันเหมือนมันเป็นแรปที่มีเมโลดี้ แล้วไอ้ท่อนพวกนี้มันยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะว่าฟีลลิ่งมันต้องเยอะ แล้วครูเขาแบบชอบมีเทคนิคเยอะเทคนิคหลอกล่อในการที่จะทำให้ได้เหมือนซึ่งพี่แทนอาจจะไม่ค่อยโดนพี่แทนเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ อะไรวะ ในเช่นของผมเนี่ยเขาครูชอบแบบว่าร้องแบบนี้ร้องเหมือนแบบกดห่วงยางลงน้ำแล้วห่วงยางจะพยายามเด้งขึ้นมา อันนี้ร้องให้เหมือนอยู่นั่งโรลเลอร์โคสเตอร์แล้วมันพุ่งแล้วขึ้น พุ่งขึ้นไปเยอะ คือผมก็ชอบมีภาพแล้วเราแบบถ้าไม่มีภาพแบบทำไม่ได้ วันแรกๆที่เรียนจำได้เขาเอาเพลงที่เขาต้องไปออกอีเวนต์มา แล้วก็สอนเหมือนบอกว่าเนี่ยร้องแล้วเหมือนต้องต่อยมวยตลอดเวลา ใช่ แล้วเขาก็ส่งมาให้ฟังแล้วคืออันนี้ก็ต่อยมวยดีเจคือแบบไปยืนต่อยมวยอยู่บนอีเวนต์ คือต่อยจริงๆไอ้คือต่อยเล็กๆเขารู้ว่าครูบอกอย่าไปต่อยจริงแล้วก็ต่อยแบบเนี้ยทำได้จริงๆหลายทีเลยหรือบางทีครูให้ทำมืออะไรก็มันได้แอบทำข้างหลัง แบบทำบิบาโต้อะไรเงี้ย แล้ว แบ โดย บ เอามือข้างหลังก็ซ้อนแล้วมีเทคนิคลีดนี่คืออะไรนะครับครู เตมันต้องเหมือนแบบลีจุฬานี่เธอไม่รู้ใช่ไหมปีวันมาครับ มีหลายอย่างโรลเลอร์โคสเตอร์ด้วยนั่นแล้วก็มีแบบมีเชิญเสด็จเทพมาหม่อมป้อม หม่อม ใช่ไหม ป้อมก็จะมา ก็จะเป็นแบบ เพราะเตเขาจะเป็นคนแบบหม่อมป้อมที่ต้องบอกว่ายกเป็นบรมอาจารย์นะครับผมว่าของเตเลยถ้าหม่อมป้อมลอยเข้ามาปุ๊บเตก็จะปากขยับกลัวหม่อมป้อมเป็นทุนเดิมด้วยเพราะฉะนั้นก็จะแบบก็จะร้องได้ทันที เทพหม่อมป้อมมาก็จะเป็นแบบไม่ได้ตั้งใจ มันจะมีความเข้าใจไหมมันจะมีความเข้าใจไหมครับมันจะมีความชัดขึ้นขอโทษครับป้อม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำถามจากแฟนๆของคุณบ้างดีกว่านะว่าเขาส่งมาถามอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงนี้นะครับคนแรกนะฮะ @cnacloud_ นะครับผมพี่เตถ้าคุณอยู่ในสถานะเดียวกับที่คุณอยู่ใน MV คุณจะทำอย่างไร ปล่อยให้ความรู้สึกนี้เก็บไว้และจบลงเหมือนใน MV หรือคุณจะระบายความรู้สึกนี้และเปลี่ยนตอนจบ ก็เหมือนเดิมแหละก็อาจจะมีภาค2อะไรเงี้ยรอให้เธอเลิกกับเขารอเธอเสียใจอะไรเงี้ย ต่อไปนะครับจากคุณดรีมนะครับผมเตเล่าในสัมภาษณ์ Big FM ว่าการทำงานกับพี่แทนในฐานะนักร้องกับโปรดิวเซอร์เหมือนเป็นการมาทำความรู้จักพี่แทนใหม่เลยอยากถามทั้ง3คนว่าพอมาทำงานด้วยกันแล้วมีมุมไหนของใครบ้างที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะเป็นแบบนั้น และทำให้มุมมองต่อคนคนนั้นเปลี่ยนไปมากแค่ไหนคะ ตอนแรกที่รู้จักกับพี่แทนเนี่ยไม่ได้มีแง่ของการทำงานเลยถูกไหม เลย คือไปเที่ยวปีนเขานู่นไปเล่นเกมนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอต้องมาทำงานเหมือนแบบต้องรู้จักใหม่เรารู้สึกว่าเคยเราเป็นพอเป็นลูกี้แล้วพี่แทนเป็นแบบเป็นโปรในด้านนี้เราก็จะมีความแบบเกรงพี่แทนอะไรเงี้ยยิ่งหลังเราเรียนกับครูกิตบ่อยเงี้ยเราก็จะมีความแบบเหมือนกลายว่าเหมือนมาทำกับพี่แทนเหมือนพี่แทนใหม่กับครูกิตอีกอะพอไปถึงบ้านพี่แทนซึ่งควรจะไม่เกรงแต่กับเกรงอะไรเงี้ยนึกออกว่าเกรงว่าจะเริ่มอัดแล้วเริ่มเข้าห้องอะไรเงี้ยมันเกรง กลัวแบบกลัวหลังจากอัดเสียงไปแล้วหลังจากวันนั้นมองหน้ากันไม่ติดแล้วไม่พี่แทนบอกไม่เอาแล้วก็ไม่อยากเจอมาแล้ว ไม่แต่เรา ทำไม following ลด อย่างที่บอกเราทำงานกับหลายคนมาเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าคือเราก็คิดแล้วดูคลิปเตก่อนหน้านั้นแล้วว่าลองได้แล้วเราเชื่อว่าไอเพลงที่เราเขียนไปไม่ว่ามันจะง่ายหรือยากเนี่ยเตน่าจะทำได้ จริงๆเพลงที่เขียนมาเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากกว่าที่เตจะร้องได้ ใช่ จริงๆเขาเป็นคนที่เว้นเสียงกว้างมาก
ลงต่ำได้เยอะขึ้นสูงได้เยอะ เป็นคนที่ไม่เคยร้องเพี้ยนอะแล้วคือสกิลที่อย่างมันได้แต่อย่างที่บอกว่าเนี่ยมันต้องเพิ่มความเป็นนักร้องเพิ่มฟีลลิ่งเพิ่มลูกเล่นอะไรเข้าไป คำถามต่อไปนะครับ จากคุณ @Lexa7 นะครับ อยากถามพี่แทนว่าตอนแต่งเพลงมีจุดไหนที่พี่แทนเอาจากสิ่งที่พี่แทนรู้จักพี่เตเองจริง ๆ มาเป็นอินพุตในการแต่งไหมแบบที่พี่เตไม่ได้เล่า แต่พี่แทนรู้เองเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้ว เคยเห็นด้านนี้ของเตมาเองอะไรแบบนี้ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเตเนี่ยเป็นคนที่เฮฮานะ แต่เราก็รู้สึกว่าเขาต้องมีอะไรข้างในเขาเยอะมาก ซึ่ง ข้างนอกฮาๆข้างในฮือ ใช่ ซึ่งเราเลยรู้สึกว่า ซิงเกิลต่อไปปะล่ะ ซิงเกิล ข้างนอก ฮา มา ๆ เลย เพราะรู้สึกว่าคนที่เฮฮานี่แหละ เวลาเศร้าอะไรจะเศร้ากว่าคนปกติ ก็เลยเอาตรงนั้นมาเขียน คือเพลงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราเขียนไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว พอมีโปรเจกต์เตมาแล้วเพลงนี้มาแปะโนคือเราเขียนโดยที่เราเอาเขาเป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ย คำถามต่อไปนะครับผมจากคุณราเชลนะครับ ครูกิตตั้งแต่1 ถึง 10 คุณคิดว่าเรื่องราวของ Invisible Tear เศร้าแค่ไหน เอาอิมเพรสชั่นแรกที่ฟังเพลงนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นเดโมที่พี่แทนส่งมาอันแรกที่เป็นร้องกับแบบเหมือนกับเปียโนเฉยๆอะไรเงี้ยคือรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเพลงนี้มันแบบมันดีฟเหมือนกันนะมันมีความดีฟทั้งแบบพอขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบมันมีความเมโลดี้มันก็ช้าๆลอยๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีความเป็นเตมันก็มีความท่อนสองที่มันแบบจึกจักอย่างนี้ไม่ตั้งใจเป็นเพลงช้าที่เศร้าคิดว่าแต่ครั้งแรกที่ฟังนะให้ประมาณ 7-8 เลยเพราะรู้สึกว่าเวอร์ชันนั้นมันเป็นแบบโอ้มันดีมาก วันนี้นะครับนอกจากที่เราได้มาพูดคุยเรื่องเพลงเก็บความรู้สึกเก่งของเพื่อนรักของผมนะฮะเตตะวันไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะฮะจะมีโชว์สุดพิเศษด้วยนะที่จะมาพร้อมกับทั้งคุณครูสอนร้องเพลงแล้วก็โปรดิวเซอร์ที่ทำเพลงให้เตนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโชว์เพลงนี้จากทั้ง3 คนกันเลยครับเก็บความรู้สึกเก่งครับ ฉันเก็บความรู้สึกเก่งไปใช่ไหม เธอเลยไม่รู้เลย แววตาที่เธอมองมาดูเฉยๆเหมือนเธอไม่รู้เลย ว่าฉันคิดอะไรทั้งที่ฉันพยายามทำเพื่อเธอแล้วทุกอย่างแต่เพียงที่ฉันไม่ได้พูดคำนั้นนี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไรหรือเพราะฉันเองที่เก็บความรู้สึกเก่งเกินไปนี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจอยากถามเธอดูสักครั้งฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่าไม่ได้ตั้งใจเก็บความรู้สึกสิ่งที่ฉันเองมันก็อยากบอกกลัวว่าจะพูดไปเธอรับมันไม่ไหวกลัวว่าถ้าจะได้ยินเธอจะเดินหนีไปก็เลยใช้การกระทำมาแทนในความรู้สึกดูแลเป็นที่ปรึกษามาคอยจะแค่เธออย่างดีแต่เหมือนเธอยังไม่รู้สึกตัวสักทีทั้งที่ฉันพยายามทำเพื่อเธอแล้วทุกอย่างติดเพียงที่ฉันไม่ได้พูดคำนั้นนี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไรหรือเพราะฉันเองที่เก็บความรู้สึกเก่งเกินไปนี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจอยากถามเธอดูสักครั้งฉันคิดอะไรเธอรู้ใช่ไหมหรือเพราะฉันเองที่เก็บความรู้สึกเก่งเกินไปนี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจอยากถามเธอดูสักครั้งฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่า
นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม และนี่คือเก็บความรู้สึกเก่งเวอร์ชันพิเศษนะจากเตตะวันนะครับพี่แทนแล้วก็ครูกิจครับอ่ะสุดท้ายแล้วคุณฝากเพลงคุณหน่อยฮะ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ เพลงเก็บความรู้สึกเก่งนะครับเวอร์ชันออริจินอลนะครับสามารถฟังได้ทุกช่องทางการสตรีมนะมิวสิกสตรีมมิ่งทุกสาขา แล้วก็ทาง YouTube ถ้าใครอยากดู MV นะครับ ก็พี่เสือพลกำกับนะครับ ฝากไปดูด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่แทนแล้วก็ครูกิจมากนะครับ ที่ทำให้เพลงนี้กำเนิดขึ้นมาได้ แล้ววันที่ผมรู้สึกแบบทัชใจอันดับหนึ่งเลยคือวันไหนหรือเปล่าวันที่ไปแถลงข่าว แล้วผมขึ้นไปร้องขึ้นมาแล้วผมมองมาบุ๊บเป็นแล้วก็บุ๊บเป็นพี่แทนรู้สึกว่ามันแบบเหมือนพ่อแม่มาดูเหมือนลูกกำลังขึ้นโชว์เวทีแล้วก็แบบมีแบบพ่อแม่มาดูนี่แล้วแบบเหมือนรอว่าแบบเหมือนลงแล้วอยากไปคุยกับพ่อแม่แล้วว่าอยากลงไปหาแล้วเข้าใจป่ะนะครับก็โอเคดีใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับทั้งพี่แทนแล้วก็ครูกิจนะครับเป็นการทำงานที่สนุกมากครับผมขอบคุณครับ ครับ ก็ฝากติดตามรายการกระหายเล่าด้วยนะครับทุกวันอังคารเว้นอังคารนะครับ6 โมงเย็นทาง YouTube Channel GMMTV นะครับครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาคุยกับใครกระหายเล่าเรื่องอะไรต้องคอยติดตามครับผม เย้วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เอาไม่ให้พี่แทนปิดแบบมือยูทูบเบอร์หน่อยนะพี่แทนเอามือมาปิด ยูทูบเบอร์ แล้วพี่แทนก็คือทำมืออย่างเงี้ยแล้วกล้องก็ไปเอง